Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกัน สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนังสือ Metabolic Freedom ครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเรื่องสุขภาพ Metabolism หรือก็คือระบบเผาผลาญในร่างกายเรานี่แหละครับซึ่งหนังสือเขาบอกว่ามันเป็นปัญหาใหญ่มากๆในยุคนี้เลยแบบว่ามันเชื่อมโยงกับโรคเรื้อรังต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยครับใช่ค่ะเป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะครับในหนังสือมีข้อมูลหนึ่งค่อนข้างน่าตกใจเหมือนกันครับเขาบอกว่าปี 2022 เนี่ยชาวอเมริกันตั้ง 93% ระบบเผาผลาญมีปัญหาโหเกือบทั้งหมดเลยนะคะนั่นใช่ครับแล้วถ้าดูทั่วโลกนี่คนที่มีน้ำหนักเกินก็เกือบ 2.5 พันล้านคนแล้วนะครับซึ่งปัญหานี้มันส่งผลกระทบเยอะมากทั้งเรื่องสุขภาพเราโดยตรงแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจภาพรวมด้วยวันนี้เราเลยอยากจะมาลองเจาะลึกแนวคิดหลักๆจากหนังสือเล่มนี้กันดูครับว่ามีอะไรที่เราพอจะเอาไปปรับใช้ได้บ้างค่ะน่าสนใจมากค่ะโอเคครับงั้นเรามาเริ่มตรงจุดที่หนังสือเขาบอกว่าปัญหาระบบเผาผลาญไม่ดีเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วในสังคมเราใช่ค่ะเหมือนคนชินชากับมันไปแล้วซึ่งจริงๆมันน่ากลัวนะครับเพราะเขาบอกว่ามันเป็นรากฐานของสารพัดโรคเลยตั้งแต่มะเร็งเบาหวานโรคหัวใจอัลไซเมอร์หรือแม้แต่อาการที่เราอาจจะคิดว่าเล็กๆน้อยๆอย่างอ่อนเพลียเรื้อรังไม่มีแรงใช่ค่ะบางทีเรานึกไม่ถึงว่ามันเกี่ยวกันครับแล้วก็ยังโยงไปถึงเรื่องใหญ่ๆอย่างอายุไขเฉลี่ยที่ลดลงหรือปัญหาการมีลูกยากที่เพิ่มขึ้นด้วยจริงด้วยค่ะผู้เขียนเขาเปรียบเทียบได้ดีมากเลยครับเขาบอกว่าการแก้ปัญหาสุขภาพแบบเดิมๆเนี่ยมันเหมือนเราเล่นเกมตีตัวตุ่นตามงานวัดนะครับอ๋อเห็นภาพเลยค่ะ คือเราวิ่งไล่แก้แต่อาการที่มันโผล่ขึ้นมาแต่ไม่เคยจัดการที่ต้นตอจริงๆของมันสักทีใช่ค่ะซึ่งหนังสือเนี่ยพยายามจะดึงเรากลับมาดูที่ต้นตอจริงๆก็คือเรื่องความยืดหยุ่นทางเมตาบอลิซึมหรือที่เขาเรียกว่า metabolic flexibility ค่ะคือคนส่วนใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นคนเผาผลาญน้ำตาลหรือชูการ์เบอร์เนอร์เป็นหลักไปแล้วหมายความว่ายังไงครับชูการ์เบอร์เนอร์ก็คือร่างกายเราจะชินกับการใช้พลังงานจากน้ำตาลหรือกลูโคสเป็นหลักเลยค่ะพอไม่ได้กินแป้งกินน้ำตาลปุ๊บก็จะรู้สึกหมดแรงหงุดหงิดง่ายอ๋อเหมือนต้องเติมน้ำตาลตลอดเวลาประมาณนั้นเลยค่ะต่างจากคนสมัยก่อนหรือบรรพบุรุษเราที่ร่างกายเขายืดหยุ่นกว่านั้นเยอะคือสามารถสลับไปใช้ไขมันเป็นพลังงานหลักได้เมื่อจำเป็นจริงๆซึ่งการที่ร่างกายเราไม่ยืดหยุ่นแบบนี้แหละค่ะมันนำไปสู่ปัญหาใหญ่ๆอย่างภาวะดื้ออินซูลินการอักเสบเรื้อรังในร่างกายซึ่งพวกนี้ก็เป็นต้นตอของโรคต่างๆที่พูดถึงกันไปตอนแรกนั่นแหละค่ะเข้าใจแล้วครับหนังสือก็เลยแนะนำด้วยนะคะว่าการตรวจเลือดดูค่าอย่างฮีโมโกลบิน A1C หรือ HbA1c เนี่ยก็ช่วยให้เราพอจะเห็นภาพรวมระดับน้ำตาลสะสมในเลือดของเราได้ดีขึ้นเหมือนกันอ๋อครับเป็นอีกเครื่องมือที่ช่วยได้ค่ะจะได้เข้าใจสภาวะร่างกายตัวเองมากขึ้นแล้วมีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากในหนังสือครับคือเรื่อง5ความล้มเหลวในการลดไขมันหรือ5ความเข้าใจผิดๆที่คนส่วนใหญ่ยังเชื่อกันอยู่เรื่องนี้คลาสสิกเลยค่ะใช่ครับอย่างอันแรกเลยที่ชัดมากคือแนวคิดแคลอรี่เข้าเท่ากับแคลอรี่ออกค่ะได้ยินบ่อยมากฟังดูเหมือนจะง่ายๆตรงไปตรงมานะครับแต่หนังสือบอกว่าจริงๆแล้วมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะมากใช่ค่ะมันไม่ใช่แค่สมการง่ายๆแบบนั้นเขาถึงกับยกตัวอย่างจากรายการทีวีดังเลยครับ The Biggest Loser ที่ผู้เข้าแข่งขันลดน้ำหนักกันได้เยอะมากๆแบบหวบห้าบเลยค่ะจำได้ค่ะคือฮากันมากช่วงนั้นแต่พอจบรายการไปไม่นานส่วนใหญ่ก็กลับมาอ้วนเหมือนเดิมหรืออ้วนกว่าเดิมด้วยซ้ำใช่ค่ะเป็นโยโย่เอฟเฟกต์ครับเพราะหนังสือชี้ว่าวิธีแบบนั้นมันมองข้ามปัจจัยสำคัญมากๆอย่างเรื่องฮอร์โมนในร่างกายแล้วก็เรื่องการอักเสบไปหมดเลยถูกต้องเลยค่ะมันไม่ได้ดูที่คุณภาพของแคลอรี่เลยดูแต่ปริมาณอย่างเดียวใช่ครับเน้นเลยว่าคุณภาพสำคัญกว่าจริงๆแล้วประเด็นนี้มันก็เชื่อมโยงลึกลงไปถึงระดับเซลล์เลยนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพของไมโทคอนเดรีย ไมโตคอนเดรียเหมือนเคยได้ยินอยู่ครับ เป็นแหล่งพลังงานของเซลล์ใช่ไหมครับ ใช่แล้วค่ะ เปรียบเหมือนเป็นโรงไฟฟ้าจิ๋วๆที่อยู่ในเซลล์ทุกเซลล์ของเราเลยทำหน้าที่หลักๆ คือสร้างพลังงานให้เซลล์แล้วก็ช่วยเผาผลาญไขมันด้วย อ๋อสำคัญมากเลยนะครับเนี่ย สำคัญมากๆค่ะ แต่ปัญหาคือโรงไฟฟ้าพวกนี้มันก็เสื่อมประสิทธิภาพลงได้เหมือนกัน จากหลายๆ ปัจจัยเลยค่ะ เช่นอะไรบ้างครับ ก็อย่างที่คุยกันไปค่ะ ภาวะดื้ออินซูลิน การอักเสบเรื้อรัง พวกนี้ก็มีผล แล้วก็ยังมีเรื่องของสารพิษที่เราเจอในชีวิตประจำวันโดยไม่รู้ตัวอีก สารพิษ อย่างเช่นอะไรครับ ก็มีตั้งแต่สารเคมีในการเกษตร อย่างไกลโฟเสตที่อาจจะปนเปื้อนในอาหาร อือหือ ไมโครพลาสติกที่เราอาจจะกินเข้าไป หรือสารเคมีรบกวนการทำงานของต่อมไร้ท่อ endocrine disruptors ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ต่างๆ รอบตัวเราเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย ที่น่าตกใจกว่านั้นคือ มีงานวิจัยที่ตรวจพบสารพิษเหล่านี้ปนเปื้อนอยู่ในเลือดจากสายสะดือของทารกแรกเกิดด้วยซ้ำไปค่ะ โห จริงเหรอครับ นี่แสดงว่ามันส่งต่อกันได้ตั้งแต่ในครรภ์เลย ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นการดูแลไมโตคอนเดรียของเราให้แข็งแรงเนี่ยเลยเป็นหัวใจสำคัญมากๆของการมีระบบเผาผลาญที่ดี ถ้าโรงไฟฟ้าทำงานไม่ดี ระบบเผาผลาญโดยรวมมันก็รวนไปด้วยค่ะ เข้าใจเลยครับ แล้วพอจะมีทางแก้หรือแนวทางปฏิบัติที่หนังสือแนะนำไหมครับ มีค่ะ มีค่ะ หนังสือเสนอแนวทางที่เรียกว่า 30-day metabolic freedom reset ใช่ๆผมเห็นหัวข้อนี้อยู่ น่าสนใจมากครับ มันคืออะไรล่ะครับ มันเป็นเหมือนโปรแกรม 30 วันค่ะ ที่ออกแบบมาเพื่อช่วยรีเซ็ตระบบเผาผลาญของเรา ปรับสมดุลฮอร์โมน แล้วก็กระตุ้นให้ร่างกายกลับมาใช้ไขมันเป็นพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ฟังดูดีเลยครับ แล้วต้องทำอะไรบ้างครับใน 30 วันนี้ คือมันจะผสมผสานหลาย ๆ กลยุทธ์เข้าด้วยกันค่ะ อย่างเช่น การปรับการกินไปในแนวทางคีโตเจนิก คีโต การทำ intermittent fasting หรือ IF ที่หลายคนคุ้นเคย ครับ IF นี่ฮิตอยู่พักหนึ่งเลย ใช่ค่ะ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบอาหาร diet variation ไม่ให้กินซ้ำๆเดิม ๆ ตลอดเวลา การให้ความสำคัญกับการนอนหลับให้เพียงพอและมีคุณภาพ อันนี้สำคัญมากนะคะ เพราะมันเกี่ยวกับระบบ glymphatic system ที่ช่วยกำจัดของเสียในสมองตอนเราหลับด้วย โห เรื่องนอนนี่ก็เกี่ยวด้วยเหรอครับ เกี่ยวมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีการจัดการความเครียด โดยใช้หลักการที่เรียกว่า hormesis Hormesis คืออะไรครับ ก็คือการจงใจให้ร่างกายเจอกับความท้าทายหรือความเครียดเล็กๆ น้อยๆ เป็นครั้งคราว เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายปรับตัวและแข็งแรงขึ้นค่ะ เช่นการออกกำลังกาย หรือการเจออากาศเย็นบ้าง เหมือนเป็นการฝึกร่างกายให้ทนทานขึ้น ประมาณนั้นค่ะ และสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการพยายามหลีกเลี่ยงสารพิษต่างๆ ที่เราพูดถึงกันไปเมื่อกี้ ครับ เช่นพวกน้ำมันพืชผ่านกรรมวิธี seed oils ที่ก่อการอักเสบง่าย สารเคลือบผลไม้แปลกๆอย่าง APL ที่เริ่มมีพูดถึงกัน หรือพวกน้ำเชื่อมข้าวโพดฟรุกโตสสูง HFCS ที่อยู่ในอาหารแปรรูปเยอะๆนะคะ โอ้โห ครบวงจรเลยนะครับเนี่ย ทั้งเรื่องกิน เรื่องนอน เรื่องเครียด เรื่องสารพิษ ใช่ค่ะ เขาพยายามมองให้รอบด้านจริงๆ มีอีกเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจมากจากหนังสือเล่มนี้ คือเขาไม่ได้พูดแค่เรื่องกายภาพอย่างเดียวนะครับ แต่พูดถึงพลังของความคิดด้วย ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นอีกมิติที่สำคัญมากๆ หนังสือให้ความสำคัญกับพลังของความคิด แล้วก็ทัศนคติที่เรามีต่อสุขภาพของเรามากๆเลยค่ะ เขาพูดถึงเรื่อง placebo effect กับ nocebo effect ด้วยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ placebo effect ก็คือปรากฏการณ์ที่ความเชื่อ หรือความคิดเชิงบวกของเราเนี่ยสามารถส่งผลดีต่อร่างกายได้จริงๆ แม้ว่าสิ่งที่ได้รับอาจจะเป็นแค่ยาหลอกก็ตาม ครับ เหมือนใจสั่งกาย ส่วน nocebo effect ก็คือด้านตรงข้ามค่ะ ความเชื่อหรือความคิดเชิงลบ ความกลัว ความกังวล ก็สามารถส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราได้จริงๆเหมือนกัน น่าสนใจมากครับ นอกจากนี้เขายังพูดถึงพลังของภาพลักษณ์ต่อตนเอง คือการที่เรามองเห็นตัวเองเป็นคนสุขภาพดี มันก็ส่งผลต่อพฤติกรรมและการฟื้นฟูร่างกายได้ อืม และอีกอย่างที่ผู้เขียนเน้นมากๆเลยคือ ความสำคัญของความรู้สึกขอบคุณหรือ gratitude ค่ะ เขาถึงกับเรียกว่าเป็นวิตามินจีเลยนะคะ วิตามินจีหัวเราะเบาๆชื่อน่ารักดีครับ ค่ะ แต่มันไม่ใช่แค่ความเชื่อหรือเรื่องนามธรรมนะคะ คือมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์รองรับมากขึ้นเรื่อยๆว่า การฝึกรู้สึกขอบคุณเนี่ย
มันส่งผลดีต่อทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจของเราจริงๆ ลดความเครียดลดการอักเสบได้โหไม่น่าเชื่อว่าความรู้สึกขอบคุณจะมีผลขนาดนั้นค่ะเหมือนกับว่ามันเป็นการช่วยปลุกสติปัญญาภายในหรือ innate intelligence ของร่างกายให้ตื่นขึ้นมาแล้วก็ช่วยในกระบวนการเยียวยาตัวเองตามธรรมชาติค่ะฟังดูแล้วลึกซึ้งมากเลยครับมันไม่ใช่แค่เรื่องกินลดน้ำหนักแล้วจริงใช่ค่ะมันเป็นเรื่ององค์รวมมากๆสรุปง่ายๆก็คือหนังสือ Metabolic Freedom นี่กำลังจะบอกเราว่าสุขภาพ Metabolism หรือระบบเผาผลาญเนี่ยมันคือรากฐานที่สำคัญมากๆของสุขภาพโดยรวมทั้งหมดเลยนะครับถูกต้องที่สุดค่ะแล้วแนวทางที่เขาเสนอก็ดูครอบคลุมดีนะครับคือไม่ได้มองแค่เรื่องลดน้ำหนักแบบผิวเผินแต่ชวนให้เราเข้าใจกลไกการทำงานข้างในร่างกายเราจริงๆค่ะแล้วก็ผสมผสานภูมิปัญญาเก่าแก่เข้ากับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้น่าสนใจด้วยครับสำหรับผู้ฟังท่านไหนที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเรื่องนี้น่าสนใจอยากจะลงลึกในรายละเอียดหรืออยากรู้ขั้นตอนปฏิบัติของ30 Day Reset แบบเต็มๆเนี่ยค่ะการหาหนังสือ Metabolic Freedom มาอ่านโดยตรงผมว่าน่าจะได้ประโยชน์มากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นการสนับสนุนผู้เขียนโดยตรงด้วยเห็นด้วยเลยค่ะอ่านเองจะได้รายละเอียดครบถ้วนแล้วก็อาจจะเจอจุดที่ตรงกับตัวเองเป็นพิเศษก็ได้นะคะครับผมทีนี้ก่อนจะลากันไปก็มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันเล่นๆดูนะคะครับคือหลังจากที่เราได้ฟังข้อมูลเหล่านี้ไปแล้วเนี่ยมีความเชื่อเดิมๆหรือพฤติกรรมเดิมๆเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเรื่องการเผาผลาญของเราเองส่วนไหนบ้างไหมคะที่ฟังแล้วรู้สึกว่าอาจจะต้องถึงเวลาที่เราต้องกลับมาทบทวนหรือลองตั้งคำถามกับมันใหม่อีกครั้งดูโอ้เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับให้กลับไปสำรวจตัวเองกันดูลองดูนะคะอาจจะได้มุมมองใหม่ๆก็ได้ค่ะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่มาร่วมพูดคุยกันยินดีค่ะและขอบคุณผู้ฟังทุกท่านสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณหากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรักแล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ